เด็กหญิงชนทิชา เขษณา เลขที่ 13 ม 2/10 วันนี้จะมานำเสนอแผนผังการเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง เริ่มต้นด้วยน้ำโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้กลายเป็นไอจวดต่อมาไอน้ำเกิดการควบแน่นกลายเป็นเมฆคิวมูโลนิมบัสต่อจากนั้นทำให้ไอน้ำทำให้เมฆคิวมูโลนิมบัสการฝนตกแล้วทำปฏิกิริยากับกระแสลมทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองแค่นี้จบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ